คัสตอมหมายเลข4212เอาละครับขณะนี้ขบวนรถชานเมืองที่301ก็ออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้นทางจากกรุงเทพปลายทางไปยังลพบุรีครับ